ครับพบกับผมในรายการรีวิวฮักตาสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวภาคไฟแมนการ์ดครับก็จะเป็นภาค2จุดที่4นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีโอ้ยดึงยากโอ้โหขอโทษนะครับยับเลยนะครับก็สนามกับคู่มือการเล่นนะครับกล่องก็แกะเสร็จแล้วเอาวางข้างๆเอามาดูข้างในเลยนี่นะครับกล่องขาวๆมีอะไรทั้งหมดในกล่องนี้โอ้มี35ใบน่าเสียดายครับนี่นะครับเห็นไหมครับสวยป้าคลิปต่อไปผมจะนี่มารีวิวนะก็ตัวแรกก็จักรพรรดิปีศาจแดนลี่แอปเปิลเลยนะครับโอ้โหมันมีการเรืองแสงไม่2ใบนะครับแต่ทำไมมันเขียนอยู่แค่ใบเดียววะเนี่ยมันเป็นการเรืองแสงไม่2ใบอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นชาร์ลส์รูทมันโตนะโอ้ยนี่ก็มังกรเวทอันโรดานะก็ชมแปลงร่างซีสไปเตอร์นะนี่ก็เจอตัวเทพแล้วนะมิวแทนศิลปะการต่อสู้ครับโอ้โหสกิลเยอะเป็นบ้านะก็หน่วยสอนแดงโอ้ยไม่อ่านแม่งละก็สไปบาร์เทอร์ก็เดลลี่นัสคาร์นะครับโอ้ยอย่าสายแล้วเจมี่บีนส์ศาสตราจารย์สตูพืชแมทไฟอุ้ยเยอะแล้วอัศวินบ้าดำชีฟเมอร์แล้วก็ฟิตจิลเลอร์แล้วก็กราฟโอ้โหเกต3ตัวนึงแล้วนะเอกรอยย่อเลยอัศวินมังกรขาวพันดราก้อนนะครับแล้วก็โอ้โหไม่อ่านดีกว่าเกียร์อ่านเฮ้ยเกียร์3โคตรเก่าเลยตัวนี้ก็ขี้เกียจอ่านนี่ตัววะดิโกบลีนะครับกิกันเทสตาร์เจ้านะตัวไหนที่มันไม่เทพไม่อ่านดีกว่าผ่านเกดาร์กนิกล็อกคริสเปอร์นะอย่ามาเปิดนะพี่น้องนะแล้วก็แม่ทักษะทรงเสน่ห์และมิดไฟนะครับตัวสกิลเทพหน้าเท่นะครับก็แฟนเอสวอลลี่ไม่เคยเห็นว่าเอกใช้เลยนะโคบลิกอีกตัวก็ลุ่มกรดำวอลลิเปอร์นะครับอ้ายแห้งเลยนี่มันดอทิกเกอร์นี่วะไม่ได้อยากได้เลยเมกาโคโลนี่อ้าวเมื่อกี้เอาไอ้ที่แกะวางไว้ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเด็กนี่เฮ้ยคลิปนี้ยังไม่จบนะอยากรีบหนีนะถ้าเกิดคลิปนี้มีคนดูมากกว่ากี่วิวดีวะเอางี้500วิวดีกว่าคนดูมากกว่านั้นก็จะเอาไอ้พวกเนี้ยเนี่ยให้หมดเนี่ยเลยเอามารีวิวให้หมดเลยเนี่ยประมาณ7 กล่องที่วางอยู่เนี่ยแล้วก็ไอ้ซองเนี่ยเดี๋ยวมาเปิดให้ดูที่ซองเลยนะนะครับก็เป็น CP11 นะผมเปิดให้ดูนะครับอย่าลืมแนะนำตัวเองนะครับถ้าเกิดอยากดูคลิปต่อไปนะก็ขอให้ติดตามchannel สไตล์นะครับก็จะมาเปิดให้ดูซองนี้นะน่ากลัวเชื่อก็น่ากลัวมากอะน่ากลัวเฮ้ย4 ใบดินุ่นน่ากลัวจะโอ้โหปวดมาใบแรกก็เลยตกใจเลยนะนี่น้องครับเจอตัวครับแองเจิลฟิเตอร์นะครับก็คือเอลเซนเจอร์เจนเมกาแล้วก็มีมดกบเมลิซ่าแล้วก็เจนิซินนะอันนี้ล่ะโอ้แกสามารถแบบอาร์เมอร์เบลสจากก้อนนะโอ้คิดดูอาร์เมอร์เบลเลยสกิลอะไรครับเบรกไล่สิถูกขอโทษนะพวกอยากเลเซอร์สวีปคอมมานด์ดราก้อนน่ารู้เหมือนกันนะครับ CP นี่มันยังไม่ SP อ่ะหรือ SP เพราะว่าอ่านไม่ออกไม่รู้นะ
ต่อเนี่ยไอ้กล่องนี้ไม่ต้องคงรีวิวคงรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงกล่องหอยการ์ดธรรมดานะครับ ก็สนามผมไม่ได้โชว์ให้ดูใช่ไหมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย